ไฟแล้วเดี๋ยวเอาไฟมาติดแล้วต้องกลับไปเอาบันไดให้กลับไปเอาบันไดลิงกับไฟมาติดแล้วก็จะเป็นอันเสร็จเลยเดี๋ยวคืนนี้ก็จะเทสดูให้ดูว่ามันใช้งานได้เป็นยังไงดีบ้างดีมากเลยโอเคขึ้นไปเอาบันไดลิงทางชันมากนี่ถ้าไม่ทำถนนปูนเย็นนี่นะหน้าฝนเนี่ยพังแล้วเป็นถนนดินนะพังแล้วเละเลยเพราะว่าน้ำมันลงมาแรงมากสไลด์โอ้ยเดี๋ยวแค่นี้ก็ยังเหนื่อยเลยอะ
ทำนั่นมันตัก5,000 วัตต์อันนี้จะสว่างน้อยลงไปหน่อยนึงสังเกตดูแสงได้ความจ้ามันจะลดลง